วัสดีครับวันนี้ขอเชิญผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการ Debate on the Beat พบกับผมทามี่ไทม์และ Debate on the Beat รายการของเรานี้เป็นรายการที่จะนำผู้ร่วมรายการ2ท่านมาโต้วาทีกันแต่เราจะไม่โต้วาทีกันแบบธรรมดาฮะในยุคนี้สมัยนี้ต้องเป็นการแรปเท่านั้นครับผมและสำหรับในสัปดาห์นี้ยติแรกของรายการเราก็คือทรงผมนักเรียนไทยบังคับทำไมยกเลิกฮะและสำหรับในตอนนี้นะครับผมก็ขอเชิญผู้ฟังทุกท่านมารู้จักกับผู้ร่วมรายการฝ่ายเสนอและฝ่ายค้านได้เลยครับสวัสดีครับผมโกโกเด้นครับผมอายุ22ปีวันนี้มาในฝ่ายเสนอยกเลิกการไว้ทรงนักเรียนนะครับผมในความเห็นส่วนตัวของผมก็รู้สึกว่าการที่เรามาศึกษาหาความรู้เนี่ยเรื่องทรงผมมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญในการเรียนเลยครับผมว่าคนเราจะไว้ผมสั้นผมยาวเราก็เรียนได้หมดมันไม่ได้ขึ้นกับว่าผมคุณจะเป็นยังไงมันคือความสามารถของคนมากกว่าครับผมสวัสดีครับผมอิสนะครับอายุ22ปีวันนี้มาทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นด้วยเลยกับยตินี้อย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่ากฎระเบียบของทรงผมเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับการเรียนเลยจะมีไว้ทำไมนะครับแต่ผมว่ามันเกี่ยวครับอาจจะไม่เกี่ยวทางตรงแต่ว่ามันเกี่ยวทางอ้อมนั่นเองนะฮะครับผมก็ถึงเวลาอันสมควรในการดีเบตแล้วนะครับกับรายการของเรา Debate on the Beat นะครับกับยติทรงผมนักเรียนไทยบังคับทำไมยกเลิกเถอะว้าวเอาละครับผู้ร่วมรายการฝ่ายเสนอพร้อมหรือยังครับผมพร้อมแล้วครับผมพร้อมแล้วบีทมากูไม่เคยคิดเพราะกูโดนแต่กดขี่ศักดิ์ศรีไม่มีเพราะโดนทำมันป่นปี้เอาแต่สั่งมาเขาไปทำโน่นและทำนี่ลดค่าความเป็นคนไม่ต่างอะไรกับกองขี้ฉันนั้นขยันฉันก็ภาคเพียรทรงผมหรืออะไรไม่เคยเกี่ยวกับการเรียนเพียงเพื่อให้กดเพียงเพื่อให้ขี่เพียงเพื่อจะบี้จะขยี้ให้กูตายไงกูพยายามหาเหตุผลมาอธิบายทรงผมนักเรียนมีไว้ทำไมอันไหนมึงอธิบายสินักเรียนใดที่ทำผิดก็จะก้อนหัวเอาให้มันแบบอายสิก็มีหลายคนตั้งคำถามมามากมายแต่ก็ถือว่าผิดจริตว่าคิดกบฏต้องกดให้ตายวะเสียงคนนักเรียนก็เป็นแค่น้ำลายวะไม่เปลี่ยนแปลงหลายคนก็บายวะหรือว่าเอาไว้พลางตาหรือว่านี่วัฒกรรมประชาชนหรือว่านี่เป็นเครื่องมือให้บางคนหรือว่านี่ไว้สนุกเพื่อเบื้องบนผลประโยชน์พวกฉันก็ยังไม่เห็นก็มีแต่เห็นแค่ฉันไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นเพียงตั้งคำถามสังคมบังคับทำไมกับการเรียนหนังสือมันเกี่ยวข้องอะไรวะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการนำเสนอของฝ่ายเสนอรอบแรกนะครับฝ่ายเสนอก็ได้แรปมามีเนื้อหาต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเราจะตัดผมไปเพื่ออะไรนะครับผมเราจะตัดผมไปทำไมมันเกี่ยวกับการเรียนตรงไหนโดยที่เมื่อกี้นะฮะผมได้ยินคำว่าประชาชนหรือว่าเป็นเบื้องบนก็ไม่รู้ว่าลุงของเราเนี่ยจะว่าอะไรมั่งนะฮะลุงตั๊กนะฮะลุงตั๊กเป็นลุงนักดนตรีรุ่นเก่านะครับผมที่ยังไม่มีแนวฮิปฮอปเท่าไหร่นะฮะหลบสวยใช่ได้โอ้ยสำหรับฝ่ายเสนอเมื่อกี้ที่มีแรปมาว่าเราจะตัดผมไปทำไมครับถ้าอยากรู้เรามาฟังผู้ร่วมรายการฝ่ายค้านของเรากันเลยผู้ร่วมรายการฝ่ายค้านพร้อมหรือยังครับผมพร้อมเสมอครับถ้าพร้อมแล้วก็บีทมาทำไมจะไม่เกี่ยวความเกี่ยวข้องที่มึงถามหามนุษย์ละสวยละงามสัญชาตญาณตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เปิดตาคนต้องการจะหล่อสวยแต่ว่ากับการศึกษาไทยมันคงจะพาลงไปความสวยเด็กจะโฟกัสไปผิดจุดอยากจะเป็นเกาหลีแต่ว่าดันทำข้อสอบได้ผิดหมดเอาเวลาไปแต่งตัวมึงจะบ้าหรอเซ็ตผมตั้งห้องมึงอยากเป็นเบจิต้าหรอกูชิแกล้งมึงลองนึกสภาพตอนนักเรียนไทยทำผมสีแดงถักเดดล็อกให้ลิวปั๊มเป็นไอดอลดูมันน่าอนามันน่าสังเวชมันคงจะอายพ่อวะให้ลองคิดดูอีกทีวะมันก็มีมานานมันผ่านความคิดมากี่ปีวะถ้ามันดีขึ้นกูก็คิดจะเปลี่ยนตาแต่พอมองไปข้างหน้าอนาคตมีแต่ต่ำซ้ำให้ผมมันเป็นอย่างนี้ไงเรื่องง่ายๆแต่ดูไม่ออกต้องให้กูชี้ไงกฎระเบียบที่มีอยู่มันไม่ได้ทำยากเขาก็คิดมาแล้วแต่เป็นพวกมึงที่เรื่องมากอยากเท่อยากปังใช้เสรีภาพเป็นข้ออ้างก่อนจะคิดจะทำอะไรลองกลับไปถามคุณพ่อบ้างได้คืบก็เอาวาพอได้วาก็เอาสองมึงคิดว่ากฎระเบียบจะเปลี่ยนง่ายๆตามคำที่มึงบอกเหรอครับก็สำหรับที่ฝ่ายค้านได้แรปมานะครับผมก็สรุปสั้นๆได้เลยว่ากฎระเบียบเนี่ยนะครับมีตั้งไว้เพื่อให้เด็กนักเรียนนะฮะโฟกัสไปให้ถูกจุดอยากให้นักเรียนโฟกัสที่การเรียนนะครับไม่ได้อยากให้นักเรียนโฟกัสที่การแต่งตัวแฟชั่นหรือจะเป็นทำทรงผมเกาหลีเซตเป็นเวจิต้าทำเดดร็อกย้อมผมสีแดงนะฮะสำหรับผู้ร่วมรายการฝ่ายเสนอว่าไงครับผมตอนนี้ผมว่าผมขอให้แย้งเขาแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวให้ดีนะครับบีทมา เขาอ้างที่มึงพูดพอกูฟังแล้วอ่อนแรงถ้านั่นเป็นเหตุผลจริงๆแล้วมันทั้งอ่อนแอสังเวยความสุขเด็กนักเรียนเพื่อตอบแทนกักขังอิสระกักให้อยู่ในกรอบแทนความคิดของผู้ใหญ่กูจะบอกว่าผิดไปแก้ปัญหาได้ย่ำแย่เพราะว่าไม่คิดถึงจิตใจไม่เคยรับฟังความเป็นต่างให้หลีกไปมันเป็นหัวของพวกเขาแต่ว่าไปอยู่ในสิทธิ์ใครวะนี่มันเลอะเทอะจับแพะชนแกะมึงจินตนาการเยอะนะเรียนที่มหาลัยผู้ที่ไว้ผมเทศแต่เรียนเก่งก็มีอยู่ถมไปเรียนไม่เก่งหรือเก่งนั้นมันเป็นเรื่องที่มันปัจเจกหัวสมองและความขยันมันขึ้นตรงที่ตัวเด็กผมที่ยาวคุมหัวให้กลายเป็นโลไม่ใช่ว่าแม่งยิ่งยาวแล้วเด็กมึงจ่ายยิ่งโง่เว้ยพูดแล้วกูขำไม่ใช่ว่ามึงจะหาเหตุผมมารองรับกับสิ่งที่ถูกฝังมันคงล้าหลังลืมตาตื่นแล้วก็หยุดที่จะเพ้อฝันปรับจัดระเบียบให้เข้ากับยุคสมัยไม่ยึดติดกับอดีตท่ามกลางเวลาที่ไหลสิ่งที่นานอาจต้องปรับอาจต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องว่าเราจะเปลี่ยนเราหรือเขามาเปลี่ยนแทนสำหรับที่แรปจบไปเมื่อกี้นะครับของฝ่ายเสนอเกี่ยวกับความล้าหลังของกฎระเบียบยุคสมัยที่ตั้งขึ้นมาเรื่องตัดผมนะครับผมใช่ไหมฮะ ใช่ครับผม สำหรับตอนนี้ฝ่ายค้านพร้อมหรือยังครับ พร้อมครับผม ถ้าพร้อมแล้วบีสมาเลยฮะ มันยากที่จะพูดแต่กูจะพูดให้มึงฟังถ้าความคิดมึงยังเลือกจะดึงดันไม่ใช่ว่าตัวกูจะตามความคิดมึงไม่ทันแต่ว่าเถียงอยู่กับมึงมันไม่สนุกมันไม่ฟันกดง่ายๆแค่นี้ทำไมมึงทำไม่ได้วะอะไรที่มึงไม่ชอบมึงก็จะเปลี่ยนให้ได้วะโรงเรียนเอกชนก็มีทำไมไม่ย้ายวะทำตัวเป็นนักเคลื่อนไหวแต่ว่ามันดูไม่คล้ายวะตัดกันเข้าไป300 400มึงก็ตัดกันเข้าไปที่สยามแล้วแต่ผมมันเต็มไปด้วยเด็กมหาลัยน่าสงสารไม่เงินพวกนั้นมันมาจากบ่าใครหมดเงินศูนย์ที่บางทีมึงแทบจะล่อแร่ก็ขอกันไปดีก็ไปลำบากที่พ่อแม่ทำทุกอย่างให้ได้มาเป็นก็แค่พอไปเรียนฉันต้องเด่นฉันต้องสวยต้องหล่อแน่มันคงลำบากคนบางคนมันจนเม็ดเงินก็ยังขาดมีสลึงต้องพึงบรรจบไปครบบาทไขว่คว้าไปให้ถึงทั้งชนชั้นก็ยังห่างเพื่อความเท่าเทียมไม่ต้องใส่ใจจะอย่างไรไปภาคเพียรเป็นสัญลักษณ์ประทับตาบนหัวเกียนสิ่งที่มึงพึงต้องทำเป็นหน้าที่ก็คือเรียนสำหรับที่จบไปของฝ่ายค้านเมื่อตะกี้นี้นะครับการแรปของฝ่ายค้านเนี่ยพูดถึงประมาณว่าเราต้องเสียตังค์นะครับเพื่อไปตัดผมทำทรงผมให้มันเป็นแฟชั่นซึ่งตังค์เนี่ยเราก็ไม่ได้หามาเองนะครับเราต้องขอพ่อแม่ของเรามาทำให้มันเป็นอย่างนั้นนะฮะว้าวสำหรับวันนี้ญัตติทรงผมนักเรียนไทยบังคับทำไมยกเลิกเถอะในรายการ Debate on the Beat นะครับสรุปได้สั้นๆว่าฝ่ายเสนอเนี่ยเสนอมาประมาณว่าการตัดผมเนี่ยมันไม่เห็นจะเกี่ยวกับการเรียนตรงไหนนะฮะคือคนเราไม่ได้วัดกันที่การตัดผมนะฮะคะแนนการเรียนไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าฝ่ายค้านก็ค้านมาว่าการมีกฎระเบียบเนี่ยทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยไปโฟกัสกับการเรียนได้เต็มที่ไม่มาโฟกัสกับแฟชั่นหรืออะไรทำนองนี้นะครับผมสำหรับรายการ Debate on the Beat ของเราจะไม่ตัดสินผลแพ้ชนะนะครับแต่จะให้คุณผู้ฟังทุกคนร่วมเข้าไปคอมเมนต์กันได้ที่ Facebook Fanpage Debate on the Beat นี่เลยนะครับและสามารถติดตามเราได้ทุกอาทิตย์วันเสาร์เวลาเที่ยง 50 นาทีพบกับผมชามี่ไทม์เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ